สวัสดีครับสำหรับแอดออนที่ผมจะมาสอนการใช้งานในวันนี้จะเป็นแอดออนเกี่ยวกับการแก้ไข Topology นะครับซึ่งชื่อของแอดออนตัวนี้คือ Nsolve แล้วก็ Nsuite นะครับตัว Nsolve และ Nsuite จะเป็นแอดออนที่นำพวกชุดคำสั่งเดิมๆของ Blender มาทำให้ Workflow เรารวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ Add-on Nsolve กันก่อนนะครับตัว Add-on Nsolve เวลาเราจะเปิดใช้งานนะครับให้เข้ามาที่ Edit Mode แล้วก็กด Alternate 4 นะครับมันจะมีเมนูขึ้นมาแล้วเราก็กด Nsolve เลยนะครับตัว Nsolve จะแสดงผลมาพร้อมกับตัว Nsuite ที่อยู่ด้านล่างนะครับโดยตัวพวกนี้เราสามารถขยับได้ตามต้องการนะครับแล้วเวลาเราอยากจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นให้เราคลิกค้างนะครับแล้วก็กด S นะครับแล้วก็ลากเมาส์นะครับมันก็จะขยายได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับซึ่งผมจะวางตำแหน่งไว้ตรงจุดนี้ที่ผมใช้งานได้สะดวกที่สุดซึ่งแต่ละคนอาจจะมีมีความสะดวกในการใช้งานแตกต่างกันก็ลองปรับตำแหน่งดูนะครับก่อนอื่น Add-on Nsolve มันจะมีชุดเมนูที่คล้ายกับ Hard Ops แล้วก็ Box Cutter นะครับเราสามารถกดดีเพื่อเอา Helper ขึ้นมาได้นะครับตัว Helper ก็จะมีบอกว่าเป็นคำสั่งย่อยอย่างเช่นเราคลิกซ้ายเป็นอะไรนะครับเราสามารถเลือกได้ซึ่งผมจะเซตไว้อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้จะเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับคลิกซ้ายก็คือ select ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้ากดชิปค้างก็จะเป็นการใช้คำสั่ง offset นะครับโอเคอันดับแรกเรามาดูที่คำสั่ง join ก่อนเรามากดที่ปุ่ม join นะครับ join ก็คือการเชื่อมต่อจุด vertex 2 จุดนะครับเข้าด้วยกันซึ่งเราสามารถเข้ามากดดีนะครับให้มัน snap mode ที่เราต้องการได้อย่างเช่นเราอยากจะให้มา snap ที่ center face นะครับแล้วก็เลือกมันก็จะ snap นะครับแล้วมันก็จะเชื่อมต่อจุด vertex ที่เหลือให้อัตโนมัตินะครับแบบนี้นะครับอันนี้ง่ายๆก็คือปกติแล้วถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อจุด vertex เราก็ต้องเลือก2จุดก่อนแล้วก็กด J หรือกด2นะครับสำหรับคนที่ใช้ Machine Tools นะครับตัวนี้ก็ง่ายเลยก็คือเราลากมาแล้วก็ต่อได้เลยนะครับต่อมาเป็นคำสั่ง merge ก็ง่ายๆเลยก็เหมือนเราลากมา merge เลยนะครับถ้าใช้เป็นคำสั่งของ Blender ปกติเลือก2จุดกด M merge จะ merge ที่อะไร at last at center ก็เลือกได้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะง่ายกว่านะครับโดยตัวนี้ผมเซตเป็นคีย์ลัดคอนโทรลนะครับผมกดคอนโทรลค้างซึ่งถ้าผมอยู่ในโหมด select ผมสามารถกดคอนโทรลค้างแล้วก็เลือกได้เลยเราไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับอันนี้คือคีย์ลัดโอเคต่อมาเป็นสไลด์นะครับสไลด์ก็เหมือนกับเราใช้สไลด์ along edge นะครับกด GG ปกติกด GG เราก็จะสไลด์ได้แต่อันนี้เราเลือกแล้วก็สไลด์ได้เลยไม่ต้องกดอะไรนะครับต่อมาเป็นลายก็เหมือนเป็นใช้เครื่องมือมีดนะครับเราสามารถกดแล้วก็ลากมาได้เลยกด Ctrl เพื่อให้มัน snap นะครับแล้วก็ลากทิ้งเราสามารถกดแล้วก็กด C นะครับเพื่อให้มันตัดไปด้านหลังด้วยนะครับถ้าไม่อยาก snap ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะตัดตามมุมมองนะครับที่เรามองอยู่แบบนี้ต่อมาเป็น collapse นะครับคำสั่ง collapse เวลาเราเลือกใช้แล้วเรากดจุด vertex นะครับแล้วก็
ลากเมาส์มันจะมีรัศมีวงกลมขึ้นมาซึ่งก็คือถ้าเราคุมมันถึงอันนี้มันจะมารวมที่จุด vertex ที่เราต้องการถ้าเป็นปกติแล้วเราต้องเลือกอย่างนี้นะครับแล้วเลือกจุดนี้เป็นอันสุดท้ายกด M เปิด at last นะครับอันนี้ก็จะรวดเร็วกว่าส่วนต่อมาเป็น dissolve นะครับตัว dissolve ก็เป็นอย่างนี้เลยกด Ctrl X dissolve ปกตินะครับหรือคลิกขวา dissolve edge นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวปุ่มนี้ซึ่งผมจะเซตคีย์ลัดเป็น alternate ค้างนะครับผมก็เลือกได้เลยแล้วก็ลากทิ้งนะครับอันนี้ก็จะรวดเร็วกว่าต่อมาเป็น offset ก็เหมือนกับการที่เราใช้คำสั่ง bevel นะครับเวลาผม bevel ปกติจะเพิ่ม support edge เพื่อใช้งานกับ sub d modifier ผมกด Ctrl B เสร็จเลือกเป็น2 segment นะครับ shape เป็น1อันนี้วิธีนี้นะครับแต่ผมทำให้ดูนะครับผมกลับไปค่าเดิมก่อนแต่ถ้าผมใช้ offset ซึ่งผมเซตคีย์ลัดเป็นชิปนะครับกดเลือก edge ทั้งหมดกดชิปค้างนะครับมันจะ offset เลือกเป็น2 segment แล้วก็ shape เป็น1ให้อัตโนมัติซึ่งค่าตัวนี้มันจะไม่ไปทับกับ bevel ปกตินะครับเขาดีไซน์ออกมาให้ทำเป็น support edge โดยเฉพาะนะครับอันนี้ผมใช้บ่อยเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปทับค่า bevel ทั่วไปนะครับเพราะถ้าไปทับเนี่ยผมต้องมานั่งเซตใหม่ตลอดซึ่งบางทีมันเสียเวลานะครับสุดท้ายของ Ensolve นะครับจะเป็นมีดนะครับ knife ก็เหมือนกับเราใช้ knife ปกตินะครับใน Machine Tools หรือว่าในโปรแกรม Blender นะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะถนัดใช้ของเป็น Machine Tool มากกว่าผมกด2แล้วก็ลากได้เลยนะครับจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราใช้คำสั่งพวกนี้ตัวเมนูด้านล่างนะครับล่างสุดจะเห็นเป็นปุ่มคำสั่งย่อยเราสามารถเลือกกดได้นะครับอย่างเช่นผมกด S มันก็จะมีค่าให้ดูว่าผมตัดไปที่มุมกี่องศาแล้วก็ยาวเท่าไหร่นะครับพยายามดูนะครับแล้วก็เลือกใช้ให้ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการอันนี้คือทั้งหมดของชุดคำสั่ง Ensolve นะครับต่อมาผมจะพูดถึงชุดคำสั่งของ N-Suite นะครับ N-Suite เวลาเราเปิดถ้าสมมุติเปิดครั้งแรกมามันไม่ขึ้นเมนูพวกนี้นะครับให้เรา alternate 4แล้วก็กดตัวนี้มันก็จะขึ้นมานะครับอันแรกเลย Hard Loop Cut อันนี้เป็นปกติแล้วถ้า Face หรือว่า Geometry ตรงไหนเนี่ยที่มันเป็นคอร์สเนี่ยเราสามารถเพิ่ม Loop Cut ได้อยู่แล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าผมอย่างนี้ผมเบเวลขึ้นมาเห็นไหมครับมันไม่สามารถเพิ่ม Loop Cut ได้ไม่ว่าจะมุมไหนอันนี้มุมนี้ได้เพราะว่ามันยังเป็นคอร์สนะครับแต่มุมนี้ไม่ได้เราสามารถใช้คำสั่ง Hard Loop Cut นะครับกดเห็นไหมครับมันก็จะ Hard Loop Cut ให้อัตโนมัตินะครับอันนี้คือข้อดีของชุดคำสั่งของ N-Suite นะครับต่อมาจะเป็น Cut Mesh Loop and Slide It นะครับอันนี้ก็เหมือนเรากดCtrl R เลยอันนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้นะครับกด Ctrl R ง่ายกว่านะครับต่อมาเป็น Hard Edge Slide เรากดดูนะครับอย่างนี้นะครับ Hard Edge Slide มันจะทำการสไลด์นะครับหมายถึงว่าสไลด์เอจขึ้นมาเอจตัวใหม่นะครับตาม
ทิศทางนะครับคำสั่งนี้ผมก็ไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่นะครับต่อมาจะเป็น offset edge นะครับอย่างนี้ offset edge ก็เหมือนกับคล้ายๆกับ offset นะครับแต่เราสามารถเราเลือกแล้วก็กดอย่างนี้จริงๆแทบจะไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับต่อมาอันนี้ต่างแน่นอนครับเป็น hard bevel นะครับ hard bevel เวลาเรา bevel นะครับมันจะติดอย่างนี้เห็นไหมฮะอย่างนี้มันจะติดแต่ถ้าเราใช้ hard bevel นะครับมันจะเบเวลทะลุไปเลยนะครับอันนี้เหมาะกับการเบเวลในจุดที่ยุ่งยากนะครับเราสามารถเพิ่มสเต็ปขึ้นมาได้อย่างนี้เวลาเราไปติดเบเวลตรงไหนเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมาแก้โทโปโลจีนิดนึงเพื่อให้มันเบเวลผ่านไปนะครับแต่ถ้าเราใช้คำสั่งนี้มันคือเบเวลทะลุไปเลยนะครับต่อมาเป็น Mesh Cut นะครับคัดก็ง่ายๆเราดูนะครับเรากดใช้นะครับถ้าตัวที่อยู่นอกเหนือจากพื้นที่สีแดงก็คือไม่โดนตัดนะครับง่ายๆอันนี้คือการตัดแบบรวดเร็วนี่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่สีแดงก็คือมันจะหายไปอันนี้ง่ายๆนะครับต่อมาเป็นโปรเจกต์ไลน์คล้ายๆกับมีดนะครับคล้ายๆกันแล้วก็โปรเจกต์ถ้าเราไม่กด C นะครับมันจะโปรเจกต์แค่มันจะไม่คัดไปถึงด้านหลังนะครับไอตัวนี้มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูผมทำการตัดเดี๋ยวผมจะตัดแบบนี้เดี๋ยวผมตัดลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ผมจะใช้ Array V2 นะครับทำแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเวลาอันนี้ผมยังไม่ได้ apply boolean modifier นะครับเห็นไหมครับว่าตัวที่มันเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับมันจะไม่สวยเราสามารถใช้ตัว project line นะครับเข้ามาที่ edit mode ก่อน project line เรากดนะครับ project ไปเลยมันจะเรียงจุดให้ใหม่นะครับผมใช้วิธีนี้เพื่อทำให้ตัว topology มันง่ายต่อการ clean up นะครับแล้วเวลาเราapply boolean ลงไปลายไอตัว edge ที่เราโปรเจกต์ลงไปก็จะตรงแบบนี้เลยนะครับก็จะสวยกว่าแล้วก็ clean up ง่ายกว่านะครับต่อมา Project Loop อันนี้ผมต้องทำการตัดตัว Object นี้ไปก่อนนะครับผมตัดไปเลยแล้วก็ apply boolean ไปนะครับเวลาผมอยากจะเชื่อมนะครับเพื่อที่จะ
เอามาใช้งานกับ Sub-D Modifier ผมต้องมาต่อเองทีละจุดแบบนี้ แต่ถ้าผมใช้เนี่ยครับ Project Loop ผมเลือก Edge นี่นะครับตามนี้นะครับกดแล้วก็เลือกองศาให้มันถูกต้องนะครับอันนี้จะผมกดเราต้องดูคำสั่งจุดคำสั่งข้างล่างนะครับพยายามลองกดดู F X Y C อย่างนี้นะครับเพื่อให้มันโปรเจกต์ลูปได้ตามที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับแต่เวลาโปรเจกต์เราต้องดูอีกรอบนะครับเพราะถ้าสมมุติเรามองในมุมเนี้ยมันคือโปรเจกต์ตามวิวพอร์ตที่เรามองอยู่มันจะลงมาโดนตรงนี้ด้วยนะครับเราต้องอย่างนี้เห็นไหมครับเส้นก็จะไม่โดนแล้วนะครับอันนี้ข้อดีก็คือมันแทนที่เราจะมาต่อทีละเส้นเองเราก็ใช้อย่างเงี้ยเร็วกว่านะครับตัวนี้เราก็จอยได้นะครับนี่ง่ายๆเลยเราก็ได้งานที่พร้อมใช้กับ Sub-D ได้แล้วนะครับแต่ก่อนที่จะใช้เราก็ต้องมาดูนะครับมันมีส่วนเกินอะไรไหมถ้ามีเราก็เอามันออกไปนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ต่อมาก็จะเป็น Project Circle ผมต้องเอา Cube ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเจาะตารางนะครับเวลาถ้าผมdissolve ดูก่อนถ้าผมอยากจะทำเป็นวงกลมตรงนี้ผมสามารถมาเลือกอย่างนี้ได้นะครับโปรเจกต์เป็น Circle ลงไปนะครับกดนะครับมันก็จะทำเป็นวงกลมขึ้นมาแล้วเราสามารถกด F เพื่อ Fit Segment นะครับมันจะคำนวณให้อัตโนมัติเลยว่าตัวจุด Vertex มันมีข้างนอกมีเท่าไหร่ตัววงกลมเนี้ยก็จะมีเท่ากันนะครับเวลาเราเชื่อมจุด Vertex ก็จะง่ายขึ้นแล้วเรายังสามารถกด Shift นะครับเพื่อหมุนได้นะครับแต่ตัวหมุนเนี่ยมันไม่มี snap นะครับมันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่เวอร์ชั่นหน้าผมว่าเขาน่าจะเพิ่มมาให้นะครับอย่างนี้เวลาผมเชื่อมก็ง่ายอย่างนี้นะครับผมใช้จอยมันเร็วกว่าแทนที่จะมานั่งเลือกทีละจุดมันช้านะครับโอเค Circle ก็มีประมาณนี้ต่อมานะครับเป็นโปรเจกต์กริดนะครับเรามาเลือกเฟสที่เราต้องการก่อนนะครับแล้วก็กดนะครับมันจะเป็นตารางขึ้นมานะครับตัวนี้การใช้งานจริงๆแล้วนะผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับการที่เราอยากได้ส่วนไหนที่เป็นคอร์สนะครับแต่มันไม่ค่อยผมรู้สึกไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับโอเคไอ้คำสั่งนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับมาถึงคำสั่งสุดท้ายนะครับเป็น analyze นะครับก็คือมันจะเช็คว่า
ในงานนี้มันมี End กรแล้วก็ Triangle ตรงไหนบ้างนะครับเรากดปุ่มนี้ถ้าเป็น End กรจะขึ้นเป็นสีแดงถ้าเป็น Tri จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้มีประโยชน์มากเวลาเราแก้ไข Topology ให้เป็น Chord นะครับตัวนี้ก็จะสามารถช่วยเช็คงานของเราให้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการใช้งานแล้วก็ประโยชน์ของ Add-on NSoft แล้วก็ NSuite นะครับซึ่งถ้าใครที่แก้ Topology เป็นประจำนะครับอันนี้แตกต่างจากการ Re-Topology นะครับถ้าใครที่มีงานแก้ Topology อยู่อย่างเช่นเอาโมเดลที่เป็น N กรเนี่ยมาแก้เพื่อให้เป็นคอร์ดนะครับ Add-on ตัวนี้ก็สามารถช่วยประหยัดเวลาได้นะครับยังไงก็ลองไปดูนะครับถ้ามีทุนทรัพย์ก็ไปซื้อเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ